สติเป็นเครื่องป้องกันความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอเชิญทุกท่านมาฟังธรรมะในหัวข้อ สติเป็นเครื่องป้องกันความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจ ความทุกข์เกิดขึ้นที่ไหน ทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก ไม่ใช่รถติด ไม่ใช่คนด่า ไม่ใช่เงินทองขาดแคลน สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเหตุปัจจัยภายนอก แต่ความทุกข์จริงๆ เกิดขึ้นที่ใจของเรา ใจเราทุกข์เพราะใจไปปรุงแต่งจากสิ่งที่มากระทบ เช่น มีเสียงไม่พอใจ เราได้ยินแล้วใจตีความ คิดต่อ เติมความโกรธ ความไม่ชอบ ความกังวล นั่นแหละคือทุกข์ที่เกิดขึ้น กระบวนการเกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทุกข์เกิดขึ้นตามกระบวนการของจิต 1. ผัสสะ มีสิ่งมากระทบ ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ใจคิดเรื่องหนึ่งเรื่องใด 2. เวทนา เกิดความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ 3. สัญญา สังขาร ใจตีความ คิดปรุงแต่ง เช่น เขาด่าฉัน หรือทำไมฉันซวยอย่างนี้ 4. อุปาทาน ไปยึดถือ คิดซ้ำๆ เติมเชื้อให้ทุกข์ขยายตัว หากปล่อยให้กระบวนการนี้เดินไปจนสุด ทุกข์ก็จะเติบโตเต็มที่ สติทำงานอย่างไรในการป้องกันทุกข์ สติทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตูใจ คอยรู้เท่าทันตั้งแต่ช่วงต้นๆของกระบวนการ เมื่อมีผัสสะเกิดขึ้น เช่น ได้ยินเสียงไม่พอใจ ถ้าเรามีสติจะรู้ชัดทันทีว่า แค่เสียงกระทบหู เมื่อมีเวทนาเกิดขึ้น เช่น รู้สึกไม่สบายใจ สติจะรู้ทันว่า นี่คือความรู้สึกไม่พอใจที่เกิดขึ้นในกายใจ เมื่อรู้ทันตรงนี้ ใจจะไม่ทันปรุงแต่งต่อ ไม่ไปคิดซ้ำ ไม่ตีความว่า เขาด่าฉัน หรือฉันเลวร้าย เมื่อไม่ปรุงแต่งต่อ ทุกข์จึงหยุดอยู่แค่ผัสสะและเวทนา ไม่ไหลไปสู่การยึดถือ เปรียบเหมือนเรามีเกราะป้องกัน เวลาโดนกระทบอะไรเข้ามา มันก็ติดที่เกราะ ไม่เข้ามาทำร้ายใจ สติป้องกันทุกอย่างเป็นรูปธรรม ลองยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่ามีคนมาพูดคำหยาบใส่เรา ถ้าไม่มีสติ ใจจะคิดทันทีว่า เขาว่าฉันต้องตอบโต้ ความโกรธก็พุ่งขึ้นทันที นี่คือความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจแล้ว แต่ถ้ามีสติ เราจะรู้ทันว่า นี่คือเสียงที่มากระทบหู มีความไม่สบายใจเกิดขึ้น แล้วเราหยุดแค่รู้เฉยๆ ไม่ไปต่อ ไม่ปรุงแต่ง ทุกข์ก็ไม่เกิดที่ใจ จะสร้างสติแบบนี้ได้อย่างไร สติความรู้สึกตัวพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั่วไปมีอยู่แล้ว แต่ว่าสติที่มีพลังพอที่จะป้องกันความทุกข์ได้นั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะมีขึ้นเองตลอดเวลา ต้องอาศัยการเจริญ หรือฝึกให้เกิดบ่อยๆ ด้วยวิธีต่างๆ 1. การเจริญสติในชีวิตประจำวัน เวลายืน เดิน นั่ง นอน ให้รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เช่น เดินก็รู้ว่ากำลังเดิน ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่น เวลากินข้าว รู้การเคี้ยว รู้การรับรส ไม่ใช่กินไปคิดไป 2. การตามรู้กาย สติเริ่มต้นง่ายที่สุดที่กาย เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก รู้การเคลื่อนไหวของมือเท้า เมื่อจิตเผลอไปคิด สติก็ดึงกลับมาใหม่ 3. การเจริญสติด้วยเสียงหรือลูกประคำ เวลาสวดมนต์ออกเสียงแต่ละคำให้มีสติ หรือใช้ลูกประคำเป็นเครื่องช่วยให้รู้จังหวะสัมผัสของนิ้วกับเม็ดประคำ 4. ฝึกบ่อยๆให้เป็นนิสัย ตอนแรกอาจเผลอบ่อยแต่ไม่เป็นไร แค่รู้ว่าเผลอแล้วกลับมาใหม่ก็ถือว่าเป็นการฝึกแล้ว การกลับมานี่แหละคือการสร้างสติ สรุป สติทำหน้าที่เป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ โดยรู้ทันผัสสะและเวทนา ก่อนที่จิตจะปรุงแต่ง เมื่อสติทำงานทันทีที่สิ่งใดมากระทบ ทุกข์ก็จะไม่สามารถเข้ามาครอบงำจิตใจได้ ดังนั้นการฝึกสติจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทำงานแบบใด เจอเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ถ้าเรามีสติ ทุกข์ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นที่ใจได้ ขอให้ทุกท่านเจริญสติให้ต่อเนื่องยาวนาน เพื่อป้องกันใจจากความทุกข์ และเข้าถึงความสงบสุขในภายในอย่างแท้จริง ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ